กินอยู่คือชวนเดินตลาดที่จังหวัดระยองที่ขึ้นชื่อเรื่องอาหารทะเลที่สดใหม่มีให้เลือกหลากหลายชนิดปูปลาหอยไหมคะแชร์บ๊วยม้าลายปลาพงปลาเก๋าอินทรีตำนี้เลยค่ะครับตามนั้นเลยครับและยังมีอาหารทะเลแปรรูปที่มีให้เลือกซื้อมากมายในราคาที่ย่อมเยาติดตามได้ในรายการกินอยู่คือวันอาทิตย์ที่ 22 พฤศจิกายนเวลา 4 โมงเย็นทางไทย PBS สดๆจากท้องทะเลไทยครับ